อย่าปล่อยให้ความเจ็บปวดมาขัดขวางความก้าวหน้าของคุณอันนี้เป็นอีกหนึ่งประโยคที่นัดอ่านมาได้จากในหนังสือเนาะอันนี้เป็นประโยคที่เลดาริโอได้เขียนไว้ในหนังสือของเขาชื่อหนังสือเรื่อง Principle ในโลกปัจจุบันเนี้ยมันมีสิ่งต่างๆมากมายที่ทำให้เราเครียดแล้วก็ต้องเหมือนพยายามที่จะดิ้นรนเพื่อจะให้ตัวเองประสบความสำเร็จแล้วก็เราจะชอบเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเอาความมีคุณค่าของตัวเราไปผูกไว้กับคนอื่นและในวันนี้นัทก็เลยจะมาพูดถึงวิธีการที่นัทใช้ในการผ่อนคลายความเครียดแล้วก็ทำให้ตัวเองคิดบวกมากขึ้นคืออย่างแรกเราต้องจัดการกับความคิดตัวเองให้ได้ก่อนซึ่งบางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่าเรากำลังเครียดถึงเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องอะไรเพราะว่าในวันหนึ่งเราเจอกับหลายๆอย่างมากมายทั้งสิ่งแวดล้อมภายนอกแล้วก็ข้างในตัวเราเองที่เราคิดแล้วก็จินตนาการถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึงแล้วก็สิ่งที่นัททำเวลาที่เริ่มมีความคิดไม่ดีเข้ามาในหัวอย่างเงี้ยนัทก็จะพยายามลุกขึ้นจากที่ตัวเองนั่งอยู่แล้วก็เดินไปไหนสักที่หนึ่งถ้าเกิดเราอยู่ในบ้านเรานั่งอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็เดินไปห้องอื่นเดินวนรอบห้องเดินไปเข้าห้องน้ำเพื่อจะสะบัดความคิดตรงนั้นให้ออกจากที่เรานั่งอยู่ให้ได้แล้วก็ถ้าไม่อย่างนั้นนะก็คงจะเปิดเพลงดีๆสักเพลงหลายๆเพลงที่ชอบฟังแล้วก็เอนจอยกับท่วงทำนองของเสียงเพลงบางทีนะชอบฟังเพลงที่ตัวเองก็ไม่รู้ความหมายแต่ว่าเราสามารถเอนจอยไปกับเสียงเพลงจริงๆแบบตัวเมโลดี้ของเพลงจริงๆโดยที่เราก็ไม่ต้องแบบไปแคร์กับความหมายของเพลงนั้นว่ามันเป็นความหมายเศร้าหรือว่ามีความสุขหรือจะเป็นการฟังเพลงที่เป็นเพลงผ่อนคลายอย่างเงี้ยเราก็สามารถจะเสิร์ชหาใน YouTube ได้เพราะว่ามีให้เลือกเยอะมากมายทุกคนก็เสิร์ชว่า calming music relaxing music มันจะมีขึ้นมาให้เราเลือกเยอะมากๆเลยแต่ว่าเดี๋ยวนะจะลิงก์ช่องแล้วก็เพลงที่นัทชอบฟังที่สุดไว้ใน description box ให้ก็ไปดูกันตรงนั้นได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่นัทรู้สึกว่ามันเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่สำคัญก็คือการอ่านหนังสือซึ่งตรงเนี้ยนัทก็เข้าใจว่าบางคนหลายๆคนอาจจะไม่ได้ชอบอ่านหนังสือมากเท่าไหร่แต่ว่าอยากให้ลองเริ่มเปิดใจดูเพราะว่าตอนแรกนัทก็ไม่ได้ชอบอ่านหนังสือหรอกแต่ว่าก็อยู่ดีๆมีความรู้สึกว่าอยากจะลองอ่านดูกับเขาบ้างแล้วก็ตอนนั้นบวกกับเครียดเรื่องงานต่างๆมากมายอะไรเงี้ยก็เลยเริ่มหาหนังสือที่มันเป็นหนังสือที่พูดเกี่ยวกับให้เราตัดสินใจในการเลือกทางเดินของเราแล้วก็เป็นตัวของเราเองอะไรเงี้ยกล้าที่จะทำในสิ่งที่เรากลัวจริงๆหนังสือแต่ละเล่มมันจะดีหรือไม่ดีมันขึ้นอยู่กับไทมิ่งด้วยนะที่เวลาเราอ่านถ้าเราเลือกหนังสือที่มันตรงกับไทมิ่งในช่วงแบบจังหวะชีวิตของเราหนังสือเล่มนั้นจะเป็นหนังสือที่แบบมีค่ามากๆเลยส่วนใหญ่นะก็จะชอบอ่านหนังสือพวกแนวจิตวิทยาหรือว่าการพัฒนาตัวเองเพราะว่ามันไม่ใช่หนังสือที่ทำให้เรากลายเป็นคนโลกสวยหรืออะไรแต่ว่ามันช่วยให้เรามีมุมความคิดที่แตกต่างจากเมื่อก่อนซึ่งแต่ก่อนจะเป็นคนที่ชอบเสพโซเชียลมีเดียมากก็คือจะวันๆจะอยู่กับพวกโซเชียลมีเดียเยอะมากอ่านข่าวดูนู่นดูนี่ต่างๆทำให้เราเกิดความเครียดแบบไม่รู้ตัวแล้วก็การที่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบคนอื่นว่าเราไม่ดีตรงนู้นไม่ดีตรงนี้แต่จริงๆแล้วบนโซเชียลมีเดียทุกคนย่อมที่จะอยากที่จะโชว์พาร์ทที่ดีในชีวิตตัวเองให้คนอื่นได้เห็นอยู่แล้วดังนั้นนัทก็เลยคิดว่าการที่อ่านหนังสือเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เราเหมือนได้หลุดออกมาจากโลกที่ค่อนข้างท็อกซิกนิดนึงซึ่งมันทำให้เราได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นแล้วก็พอหลังจากที่นัทเริ่มอ่านหนังสือมากขึ้นมันทำให้นัทรู้สึกว่านัทมีความคิดแล้วว่าทัศนคติที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเราจะมองโลกไปในทางที่บวกขึ้นแต่ก็ยังอยู่ในความเป็นจริงอยู่แล้วก็อีกอย่างมันทำให้เรารู้สึกว่ามีสมาธิมากขึ้นเพราะว่าเราต้องจดจ่อกับหนังสือแต่ว่าถ้าใครที่เริ่มอ่านหนังสืออะไรเงี้ยนะก็แนะนำให้เริ่มบอกกับตัวเองก่อนก็ได้ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะอ่านสัก10หน้าหรือว่าวันนี้ขออ่านสักบทหนึ่งแล้วก็จะเลิกอ่านซึ่งจริงๆแล้วพอเราได้เริ่มอ่านไปสัก10หน้าไปแล้วเราก็จะไม่รู้ตัวได้ซ้ำว่าเราอ่านเลย10หน้าไปแล้วเพราะว่ามันจะติดลมมากอีกวิธีหนึ่งที่นะก็ใช้มานานแล้วเหมือนกันก็คือวิธีการเขียน journal หรือว่าเขียน diary ซึ่งนะว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้เราได้เขียนสิ่งต่างๆในหัวใจของเราลงไปโดยที่เราไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาวิจารณ์ความคิดของเราหรือว่าความรู้สึกของเราจริงๆการเขียน diary ต่างๆเนี่ยมันก็จะมีหลายวิธีเหมือนกันนะแต่ว่าช่วงนี้ที่นัดเลือกจะเขียนก็จะเป็น gratitude journal ก็คือ
เป็นวิธีการเขียนที่เลือกที่จะเขียนแต่สิ่งดีๆลงไปสมมุติว่าเราเลือกที่จะเขียนไดอารี่ทุกวันอย่างเงี้ยก็ให้เลือกเขียนให้ลิสต์ขึ้นมาสัก3ข้อก็ได้ว่าสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับเราในวันนี้มีอะไรบ้างก็หลังจากที่เราได้ลิสต์สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับเรามาแล้ว3ข้อใช่ไหมเราก็จะเริ่มรู้สึกว่าจริงๆในวันนั้นเราก็ไม่ได้เจอแต่เรื่องแย่ๆนี่หว่าเราก็ไม่ได้มีแต่เรื่องเครียดๆนี่หว่าเราก็แค่ไปโฟกัสกับสิ่งที่มันไม่ดีที่เกิดขึ้นมากกว่าสิ่งที่ดีๆที่เกิดขึ้นคือในวันหนึ่งเราอาจจะเจอเรื่องที่ดีเป็นแบบ10อย่าง100อย่างเลยก็ได้แต่ว่าพอมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นมาเรื่องเดียวเท่านั้นเราก็จะรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยวันนี้มันแย่มากเลยเพราะว่าเราไปโฟกัสกับสิ่งแย่ๆที่เกิดขึ้นกับเราเพียงอย่างเดียวในวันนั้นทำให้ทั้งวันมันแย่ไปหมดเลยซึ่งจริงๆแล้วมันก็อาจจะไม่ผิดถ้ามันเป็นเรื่องที่สามารถเรียนรู้และแก้ไขได้แต่ว่าการที่เราเจอเรื่องไม่ดีแค่อย่างเดียวแต่เรากำหนดไว้ว่าวันนี้ทั้งวันจะต้องเป็นวันที่แย่ๆมันก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดเสมอไปซึ่งจริงๆอยากให้ทุกคนลองโฟกัสกับสิ่งที่เป็นบวกในชีวิตของวันนั้นดูแล้วหลังจากที่เราได้เขียนสิ่งดีๆ3ข้อที่เราได้เขียนลงไปแล้วหลังจากนั้นเราก็เขียนสาธยายชีวิตความสุขต่างๆในชีวิตที่เราเกิดขึ้นเราอาจจะขยายความจาก3ข้อนั้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเราเลือกให้3สิ่งนี้เป็น3สิ่งที่เรารู้สึกว่าเรารู้สึกดีเรารู้สึกขอบคุณที่มันเกิดขึ้นกับเราจริงๆก็เขียนสาธยายไปคือเวลาเราเขียนสิ่งดีๆลงไปแล้วทุกคนลองสังเกตดูดีว่าเราจะรู้สึกเหมือนเรากลับเข้าไปอยู่ในโมเมนต์นั้นอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าพอเราได้เขียนย้ำลงไปอีกครั้งหนึ่งเราก็จะรู้สึกว่ามันรู้สึกดีมากนะทุกคนจริงๆแล้วก็นอกจากที่เราจะรู้สึกดีเวลาที่เรากำลังเขียนมันอยู่แล้วพอเรากลับมาอ่านย้อนอีกครั้งหนึ่งในวันแย่ๆหรือจะดีก็แล้วแต่พอเรากลับมาอ่านย้อนอีกครั้งหนึ่งมันทำให้เรารู้สึกดีจริงๆนะคือแต่ก่อนจะชอบเขียนเรื่องแย่ๆลงไปในไดอารี่เพราะรู้สึกว่ามันแบบอยากระบายแต่ว่าพอเราได้กลับไปอ่านหรือว่าระหว่างที่เราเขียนเราก็จะรู้สึกแย่อีกครั้งหนึ่งเหมือนเรากลับไปในช่วงเวลานั้นอีกครั้งหนึ่งดังนั้นนัทก็เลยเลือกที่จะเปลี่ยนวิธีในการเขียนไดอารี่หรือ journal ของนัทให้เป็นเขียนแต่เรื่องดีๆในชีวิตตอนนี้นัทก็อาจจะไม่ได้เขียนทุกวันเพราะว่ามันก็มีวันที่ขี้เกียจบ้างเนาะนัทก็จะเลือกเขียนวันที่รู้สึกว่าวันนี้อยากเขียนจังกลายว่าไปมานัทเขียนแค่เดือนละครั้งเองซึ่งมันก็ไม่ได้แย่ทุกคนเราก็ยังรู้สึกดีอยู่ที่มันแบบได้เขียนสิ่งดีๆของวันนั้นลงไปแล้วก็เหมือนเราได้กลับไปย้อนคิดของเดือนนั้นๆว่ามีสิ่งดีๆอะไรเกิดขึ้นกับเราบ้างแล้วเราจะรู้สึกว่าเดือนนี้มันก็มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเราเยอะมากๆเหมือนกันเนาะไม่ใช่แค่แบบเรื่องที่ไม่ดีที่เราชอบไปโฟกัสตรงนั้นมากที่สุดแต่ว่าถ้าใครที่อยากจะแบบเขียนระบายสิ่งแย่ๆที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะคุยกับคนรอบข้างเราดีไหมหรือว่าเราจะไประบายกับใครดีแล้วก็แนะนำให้เขียนใส่เศษกระดาษหรือว่ากระดาษที่เราแบบไม่ใช้แล้วอะไรเงี้ยเขียนทุกอย่างลงไปให้หมดแล้วก็ฉีกทิ้งไปเลยไม่ต้องกลับไปอ่านแค่เขียนให้เรารู้สึกว่าเราได้ระบายความในใจที่เราอัดอั้นมาแล้วเพราะว่าถ้าเรากลับไปอ่านอีกครั้งก็อยากให้นัทบอกว่าเราจะกลับไปรู้สึกความรู้สึกแย่ๆนั้นอีกครั้งหนึ่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ามันเป็นเรื่องแย่ๆเราก็ควรจะเรียนรู้จากมันด้วยนะว่าเราได้อะไรจากสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันแย่บ้างเราทำอะไรผิดไปบ้างหรือว่ามีตรงไหนที่สามารถจะแก้ไขได้บ้างส่วนอีกวิธีหนึ่งที่นัทคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะใช้เหมือนกันก็จะเป็นการดูหนังที่เราชอบเนาะอย่างหนังอย่างเงี้ยจริงๆสำหรับตัวนัทการเลือกหนังหรือประเภทหนังค่อนข้างส่งผลต่อความรู้สึกเหมือนกันดังนั้นเวลาที่นัทรู้สึกเครียดหรือว่าฟุ้งซ่านหรือรู้สึกไม่ดีอย่างเงี้ยนัทก็จะเลือกดูหนังที่เป็นแนว feel good comedyโรแมนติกนี่บางทีก็ต้องเลือกด้วยนะเพราะว่าแบบว่าโรแมนติกมันก็มีทั้งเศร้าทั้งอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเราก็จะค่อนข้างเลือกนิดนึงเวลาถ้าแบบเรารู้สึกแย่ๆอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็ถ้าใครอยากให้มาแนะนำหนังที่เป็นแนว feel good ไว้ดูช่วงประมาณเนี้ยก็คอมเมนต์มาได้เดี๋ยวนะจะได้ทำเป็นวิดีโอแยกไว้ให้ส่วนใหญ่ก็จะดูหนังบน Netflix เนาะเพราะมันจะมีให้เราเลือกแบบประเภทหนังว่าเราอยากดูประเภทไหนนอกจากที่จะดูหนังแล้วอย่างเงี้ยนะก็อาจจะเลือกดูพวก YouTube วิดีโอต่างๆที่เป็นแนวที่เขาพูดเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองแล้วก็การมองโลกในแง่บวกมากขึ้นซึ่งนัทก็จะมาแนะนำช่องที่นัทชอบก็คือจะเป็นชื่อช่อง Lavender เขาเป็นอีกคนหนึ่งที่นัท
ดูตอนที่นัทรู้สึกดาวมากๆแล้วก็รู้สึกแย่มากๆนะก็ดูช่องคนนี้เพราะว่าเขาพูดถึงหลายๆเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันก็มีประโยชน์ทั้งเรื่องการพัฒนาตัวเองทั้งเรื่องการจัดสรรเวลาหรือว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ law of attraction ก็เดี๋ยวนะจะลิงก์ช่องของ Lavender ไว้ข้างล่างด้วยเจ้าของช่องชื่อไอรีนเขาน่ารักมากแล้วก็ถ้าใครอยากฝึกภาษาก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะฝึกภาษาได้เนาะเพราะว่าภาษาอังกฤษเขาฟังไม่ยากแล้วก็ได้ประโยชน์จากเนื้อหาที่เขาทำด้วยต่อมาก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เรารู้สึกว่าการที่เราอยู่ในอย่างนั้นอย่างเงี้ยอยู่ในเมืองหลวงใช่ไหมการที่จะหาพื้นที่สีเขียวอ่ะมันก็ค่อนข้างยากมากแล้วโอกาสที่จะได้ไปเดินสวนสาธารณะอะไรเงี้ยมันก็น้อยเพราะว่าบ้านแถวบ้านอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยมีสวนสาธารณะแล้วก็รู้สึกว่าบ้านเรามีพื้นที่สีเขียวค่อนข้างน้อยไปนิดนึงในหมายถึงในกรุงเทพอะไรเงี้ยแล้วก็เลยรู้สึกว่าการที่เราได้ไปชาร์จพลังกับธรรมชาติสักครั้งหนึ่งจะปีละครั้งหรือว่าครึ่งปีครั้งหรือว่าเดือนละครั้งก็แล้วแต่ก็ขอให้เราได้มีโอกาสได้ไปชาร์จพลังกับธรรมชาติเพราะว่าการที่เรารู้สึกว่าการที่เราทำงานอย่างเงี้ยไม่ว่าจะทำงานในออฟฟิศหรือจะทำที่บ้านหรืออะไรก็แล้วแต่เราจะอยู่แต่ในห้องสี่เหลี่ยมแล้วก็อยู่กับกำแพงคอมบางทีมันทำให้เรารู้สึกตันแบบรู้สึก lost ทุกคนต้องการเวลาที่จะสามารถชาร์จพลังให้กับตัวเองได้ถูกปะคือนัทก็เคยเป็นในช่วงที่แบบโหมงานเยอะมากๆแล้วก็ตั้งใจมากๆแบบทำงานหนักอะไรอย่างเงี้ยจนพอถึงช่วงเวลาหนึ่งทำให้เรารู้สึกว่าหมดไฟแล้วก็รู้สึกถอดใจแล้วก็ไม่อยากทำอะไรแล้วพอมีเวลาได้ไปชาร์จพลังให้กับตัวเองอย่างวันหยุดได้ไปนั่งตากลมกินลมชมวิวบ้างได้เห็นต้นไม้ได้เห็นลมได้ไปในที่ที่คนน้อยๆบ้างเงียบสงบอะไรเงี้ยมันทำให้เหมือนเป็นการชาร์จพลังที่อีกครั้งอีกอย่างหนึ่งในชีวิตเลยอะเพราะว่าไม่รู้ดิมันเหมือนกับเราได้ปล่อยความคิดความเครียดต่างๆที่เราสะสมมาได้ปล่อยมันไปกับธรรมชาติแล้วก็ได้แบบนั่งแบบผ่อนคลายจริงๆมันเป็นความรู้สึกที่แบบดีมากๆเลยทุกคนก็เลยอยากให้ทุกคนลองหาเวลาไปชาร์จพลังให้กับตัวเองบ้างถ้าเราใช้พลังไปหมดแล้วมันก็เหมือนโทรศัพท์ถ้าเราไม่ชาร์จแบตมันก็หมดถูกปะชีวิตคนเราก็เหมือนกันอะมันต้องมีการรีชาร์จบ้างไม่ใช่แบบว่าคิดจะพุ่งตรงใส่ไฟใช้แบตให้หมดไปอย่างเดียวและนี่ก็คือ5วิธีที่นัทใช้ในการกำจัดความเครียดแล้วก็ฮีลตัวเองในวันที่เรารู้สึกแย่ๆเนาะก็นัทหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนที่มีความเครียดทั้งเกี่ยวกับเรื่องการเรียนการทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตเนาะคืออย่างตัวนัทเองนะก็มีวันที่ดีแล้วก็ไม่ดีเหมือนกันแต่ว่าจากที่นัทได้ลองสังเกตตัวเองแล้วอะสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกแย่จริงๆอะมันจะเกิดมาจากข้างในตัวเองจริงก็เลยอยากจะให้ทุกคนลองมองบวกสิ่งดีๆในชีวิตดูบ้างเนาะมันก็จริงอยู่ว่าสิ่งที่ไม่ดีบางทีมันก็เกิดขึ้นจากสิ่งเร้ารอบนอกตัวเราแต่ถ้าเราจัดการกับความรู้สึกข้างในของตัวเองได้ไงทุกคนแล้วก็เลือกมองในสิ่งที่ดีมองในด้านดีแล้วก็อยู่กับความเป็นจริงมันก็จะช่วยทำให้เรารู้สึกดีขึ้นได้นะดังนั้นแล้วก็หวังจริงๆว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนที่ดูวิดีโอนี้อยู่เนาะถ้าใครมีเพื่อนหรือคนรอบตัวที่รู้สึกแย่แล้วก็เครียดต่างๆก็สามารถส่งคลิปนี้ไปเป็นอีกหนึ่งคำพูดที่พูดว่าฉันแคร์เธอนะ แบบอ้อมๆ ก็คลิปนี้จะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่คิดว่าสามารถเป็นประโยชน์แล้วก็สามารถจะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ทุกคนจะสามารถนำไปปรับใช้ดูได้เนาะแล้วก็ก่อนจบคลิปนี้เดี๋ยวนั้นจะมาอ่านคำพูดดีๆคมๆอีกให้ทุกคนได้ฟังกันก็ประโยคนี้เป็นของ Brian Tracy ที่นัทได้มาจากหนังสือของเขาเนาะอุปสรรคเกิดขึ้นไม่ใช่เพื่อกีดขวางแต่เพื่อชี้ทางหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปเดียวหน้า